ชาวเน็ตตั้งกระทู้ดราม่าชมพู่อารยาปล่อยน้องสายฟ้าพายุมากเกินไปชาวพันทิปสวนกลับมันเป็นเรื่องของเขาการเลี้ยงดูลูกๆที่ปล่อยแบบสุดๆคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธการเลี้ยงดูลูกๆของคุณแม่ชมพู่อารยาสุดสวยที่ต้องเลี้ยงดูหนุ่ม2 คนสายฟ้าพายุและได้ออกมาถ่ายคลิปวิดีโอชีวิตประจำวันลงในโซเชียลอยู่บ่อยๆแต่แล้วนักแสดงสาวก็ไม่วายจะโดนดราม่าโดนชาวเน็ตออกมากล่าวถึงเรื่องราวการเลี้ยงลูกของเธอว่าเป็นการเลี้ยงลูกแบบปล่อยปละละเลยมากเกินไปโดยสมาชิกหมายเลข1295224ได้ออกมาตั้งกระทู้ถามในพันทิปเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกของคุณแม่ชมพู่ดังนี้การเลี้ยงลูกของชมพู่อารยาถือว่าปล่อยเกินไปไหมคะคุณชมพู่ค่อนข้างจะเลี้ยงลูกแบบติดดินอารมณ์ปล่อยๆอยากเล่นอะไรก็เล่นแต่บางครั้งเราว่าน้องเล่นอะไรที่มันดูไม่ค่อยอนามัยเกินไปหน่อยเช่นเล่นพวกแปรงขัดพื้นอมก๊อกน้ำเล่นดินเล่นก้อนหินเคยเห็นลูกคนหนึ่งเขาเอาเข้าปากคืออยากทราบว่ามันปลอดภัยสำหรับเด็กไหมคะแล้วเลี้ยงลูกแบบนี้ถือว่าดีไหมคะหลังจากที่กระทู้นี้ได้เผยแพร่ออกไปก็มีสมาชิกพันทิปมากมายออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับกระทู้นี้เลยโดยส่วนใหญ่ได้ออกมากล่าวว่าเรื่องเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านเป็นเรื่องที่ไม่ควรก้าวก่ายกันบางความเห็นก็บอกว่าเอามาเปรียบเทียบกับการเลี้ยงลูกของชาวต่างชาติที่มีการปล่อยให้ลูกได้เรียนรู้เองและมีการปล่อยให้คลุกดินคลุกทรายตามภาษาเด็กในขณะเดียวกันมีความเห็นหนึ่งได้ออกมากล่าวว่าการเลี้ยงลูกของแต่ละคนไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะหากเลี้ยงแล้วลูกมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีก็ถือว่าเลี้ยงลูกอย่างถูกต้องแล้วล่ะอีกทั้งยังมีหลายๆความคิดเห็นที่ออกมาชื่นชมการเลี้ยงดูลูกของคุณแม่ชมพู่ว่าเป็นการเลี้ยงดูที่ไม่เอาใจลูกมากเกินไปและมีความเป็นธรรมชาติยิ่งไปกว่านั้นยังมีอีกหลายๆความคิดเห็นที่ได้ออกมากล่าวว่าการที่ปล่อยให้ลูกคลุกดินคลุกทรายรวมถึงนำเข้าปากเป็นเรื่องปกติและเป็นธรรมชาติของเด็กซึ่งจะหายไปเมื่อเด็กรู้ว่าสิ่งนั้นไม่สามารถกินได้ขอขอบคุณข้อมูลจากพันทิปสยามนิว .com TRN อ่านข่าวขอบคุณค่ะ